behalf of Panasonic Sales Thailand, I would like to welcome you to our Panasonic Business Solution Open House 2020. Today you could see wider variety of the product as well as solutions through our 6 verticals. I believe Panasonic can contribute your business as well as Thailand society. I'm Ken Arimura, MD of Tex Thailand. We are so happy to be here with Panasonic. We see so many customers and so many opportunities with this event. Amazing มากเลยค่ะตั้งแต่การแสดงละครซึ่งสามารถจะเอาคนแสดงมาประยุกต์กับสินค้าที่มีได้ทุกระบบเลยอ่ะเพราะบางครั้งเนี่ยเสนอเป็นโปรดักต์เป็นตัวเนี่ยบางทีคิดไม่ออกนะครับลูกค้าคิดไม่ออกว่าจะไปใช้อะไรแต่พอเห็นเป็นละครเป็นการแสดงขึ้นมาเนี่ยมันสามารถที่จะตอบโจทย์เลยครับแต่วันนี้ในงานเนี่ยก็คือได้มีการเอาเทคโนโลยีของ Panasonic ทั้งหมดเลยเนี่ยมารวมเป็นโซลูชันซึ่งว้าวมากแต่พอมางานนี้ได้เข้าใจผลิตภัณฑ์มากขึ้นรู้ถึงโซลูชันที่มีมากขึ้นเนี่ยเข้าไปอีกแล้วก็ทำให้สนใจที่จะเอาไปใช้ได้เยอะขึ้นในงานในวันนี้ก็เราได้รับความรู้เป็นอย่างมากนะในการเอาไปประยุกต์ใช้กับผู้ประกอบการของไทยก็รู้สึกว่าเหมือนเปิดโลกกว้างให้กับตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองได้รู้ว่าแบบว่าอะไรที่เราจะสามารถไปต่อยอดในธุรกิจของเราได้